นายอนุชาอินทศรนายอำเภอสัตหีบเป็นประธานเปิดกิจกรรมไลออนรักทะเลโดยมีท่านไลออนรัฐพลกาญจนมณีผู้ว่าการไลออนสากลภาค 3104 นายกสโมสรไลออนในภาค 3104 เหล่าสมาชิกสโมสรไลออนนายสมประสงค์หวังแก้วหิรันผู้แทนดร.สถิระเผือกประพันธ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 8 จังหวัดชลบุรีผู้นำส่วนท้องถิ่นแสมสารนายพลทกรไพร่ครวญรองนายกเทศมนตรีเมืองสัตหีบผู้จัดการและเจ้าของโครงการหมู่บ้านนาวีเฮาส์อาจารย์ประสานแสงไพบูลย์ประธานมูลนิธิกิจกรรมวิทยาศาสตร์ทางทะเลและการอนุรักษ์แสมสารบริษัทห้างร้านคณะนักเรียนแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมกิจกรรมไลออนประเสริฐเอี่ยมเพชรในนามประธานสิ่งแวดล้อมของไลออนสากลภาค 3104 กล่าวว่าสมาชิกไลออนพัทยาสัตหีบมุ่งมั่นและเข้มแข็งในการทำกิจกรรมปลูกปะการังอย่างต่อเนื่องมาตลอดระยะเวลา 4 ปีนับตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรโดยเฉพาะท่านนายกสโมสรวิภาดาขตเจริญเป็นผู้นำที่มุ่งมั่นเข้มแข็งและเสียสละเวลาแรงกายแรงใจตลอดจนทุนทรัพย์เป็นอย่างยิ่งและอีกหนึ่งท่านคือไลออนจิตติมาปานกวงประธานโครงการปลูกปะการังของสโมสรไลออนพัทยาสัตหีบที่ดูแลติดตามโครงการจนให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาแล้วว่าโครงการปะการังด้วยก้อนปูนวัสดุเหลือใช้สามารถขึ้นและเติบโตได้ 100% ทำให้ระบบนิเวศทะเลสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น